สักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหมจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหมจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหมget the melody でなちょっとたまに聞いた文化でやけどみなみどれとがくちゅうとくがくげる空をりじるしどれがでなはいわってなったバンバンバンงอดเทศกาลในชีวิตโดราเอ๊ะจะน้องอยู่กับเราที่ปล่อยเพลงแบบนี้เลยเฮ้ยต้องแบบนี้แหละแล้วท่อนไหนต่อละกูเลยเสียเซลล์เลยกดตะบดตัวพี่ดีนะเทตเมนทมีมีนะบดตะเก่งไม่มาตามมาลองแล้วมิมมีนะเคนตัวเรนตัวมีนะที่กับเตปอกเกตชินกาดิคันเกลูโซราวุจิโรชิโดนเรียกได้นะเฮ้ยอันดอกเทศกาลในชิกิโดราเอสุดยอดเลยมาตั้งหัววันเลยวันนี้นะร้องแล้วฟังเพลงการ์ตูนประมาณเนี้ยโงกุลตอนละโงกุลแล้วมันร้องไงวะเดี๋ยวนะนึกก่อนเฮ้ยจำเนื้อไม่ได้อ่ะ